รักที่แท้จริงซื้อได้หรือเปล่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Talk Tasty เล่าซีรีส์เรื่องไอโนกาโกะตอนที่2ความรักที่ไม่ธรรมดาระหว่างครูสาวผู้เข้มงวดกับโฮสต์หนุ่มลึกลับตอนนี้จะเข้มข้นดราม่าและเต็มไปด้วยคำถามไปติดตามเนื้อหาพร้อมๆกันเลยที่โรงเรียนอาจารย์ใหญ่เรียกนัตสึกิเข้าไปพบพร้อมแจ้งข่าวสำคัญว่าระยะเวลากักตัวครบ7วันได้สิ้นสุดลงแล้วตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเธอสามารถกลับมาเรียนได้ตามปกติอีกครั้งแต่สิ่งที่นัตสึกิอยากรู้ที่สุดกลับไม่ใช่เรื่องเรียนเลยสิ่งที่เธออยากได้ยินคือข่าวของคาโอรุหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอพยายามถามอาจารย์ใหญ่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาไม่ใช่คำตอบหากเป็นคำเตือนที่ชัดเจนหากอยากเรียนที่นี่ต่อไปก็จงเลิกติดต่อกับเขาซะต่อมาโอกาวะก็เล่าให้นัตสึกิฟังเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วทางโรงเรียนไม่ได้แจ้งความหรือเอาเรื่องคาโอรุแต่ให้เขาเซ็นสัญญาว่าจะไม่เจอเธออีกและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะครอบครัวของนัตสึกิเองที่เป็นฝ่ายร้องขอไว้ด้านโอกาวะที่พูดเตือนเธอบอกให้นัตสึกิเลิกคิดเรื่องนี้แล้วหันมาตั้งใจเรียนเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอเชื่อว่าเวลาจะทำให้นัตสึกิลืมคาโอรุไปเองนัตสึกิบอกว่าโอกาวะไม่ได้รู้จักคาโอรุดีด้วยซ้ำโอกาวะตอบทันทีว่าเธอรู้จักเขาดีที่คาโอรุทำดีกับเธอทั้งหมดไม่ใช่เพราะความรักแต่เพราะเงินตั้งหากก็ในเมื่อเขาเป็นโฮสต์งานของเขาคือทำให้ผู้หญิงรู้สึกสำคัญเพื่อแลกกับเงินแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่เขาจะจริงใจกับนัตสึกิจริงๆทันทีที่สิ้นคำพูดนั้นนัตสึกิก็ผลักโอกาวะจนล้มแล้วรีบวิ่งหนีออกจากโรงเรียนอย่างไม่หันกลับมาแม้โอกาวะจะรีบวิ่งตามแต่สุดท้ายก็ไม่ทันอยู่ดีตัดภาพมาที่เดอะโจ๊กเกอร์มีการประกาศรางวัลประจำเดือนและก็ไม่พลิกโผซึบาสะยังคงได้อันดับ1เหมือนเคยแต่สิ่งที่น่าจับตามองคือคาโอรุเขาสามารถติดอันดับท็อป 10 ได้เป็นครั้งแรกหลังจากประกาศเสร็จซึบาสะก็เข้ามาคุยกับคาโอรุตรงๆเขาบอกว่าเลิกหวังเถอะว่าจะดึงครูมัธยมอย่างโอกาวะมาเป็นลูกค้าได้เพราะผู้หญิงแบบนั้นทั้งระวังตัวแถมยังขี้เหนียวอีกต่างหากแต่คาโอรุไม่ยอมแพ้เขาตอบกลับอย่างมั่นใจว่าเขาจะพิสูจน์ให้ได้ว่าด้วยฝีมือของเขาโอกาวะจะต้องกลายเป็นลูกค้าตัวท็อปของเขาให้ได้ในขณะที่โมโมโกะกำลังทำงานด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ๆโอกาวะก็โทรเข้ามาเขาถามตรงๆว่าเก็บนามบัตรของคาโอรุไว้หรือเปล่าและขอให้เธอช่วยถ่ายรูปรายละเอียดส่งมาให้หน่อยพอได้ข้อมูลมาโอกาวะก็ไม่รอช้ารีบโทรหาคาโอรุทันทีคำถามแรกที่เธอยิงใส่เขาคือนัตสึกิได้ติดต่อมาหาเขาไหมแต่คาโอรุก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่เลยเพราะเขาได้ทำตามสัญญาที่เซ็นไว้ทุกอย่างแต่โอกาวะกลับไม่เชื่อเธอบอกกับเขาเสียงหนักแน่นว่าถ้าวันหนึ่งนัตสึกิโทรมาหาขอให้เขารีบติดต่อเธอทันทีแต่คาโอรุกลับตอบกลับไปว่าจะช่วยก็ต่อเมื่อเธอยอมบอกก่อนว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่โอกาวะนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะทิ้งคำพูดสั้นๆว่าบอกไม่ได้เพราะมันเป็นความลับแล้วเธอก็ตัดสายไปทันทีระหว่างที่โอกาวะกำลังนั่งพูดคุยกับผู้ปกครองของนัตสึกิอยู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาคาโอรุเป็นฝ่ายโทรมาพร้อมบอกข่าวสำคัญว่าเขาเจอนัตสึกิแล้วและให้โอกาวะรีบมาหาเขาทันทีที่ได้ยินโอกาวะก็แทบไม่รอช้ารีบตรงดิ่งไปยังสถานที่ที่คาโอรุกำลังรออยู่และในที่สุดเธอก็เห็นนัตสึกิกำลังนั่งอยู่กับคาโอรุในสวนสาธารณะทั้งคู่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะดูสดใสราวกับลืมโลกภายนอกไปชั่วขณะหลังจากคาโอรุเดินจากไปโอกาวะยังคงมองตามแผ่นหลังของเขาอยู่ครู่หนึ่งเธอสังเกตเห็นว่าคาโอรุกำลังยืนมองบางอย่างเหมือนกำลังใช้ความคิดอยู่เงียบๆจากนั้นโอกาวะจึงหันกลับมาและนั่งลงข้างๆนัตสึกิเธอเล่าว่าคาโอรุบอกกับเธอว่าความรักของเขาซื้อได้ด้วยเงินถ้าอยากได้ความรักนั้นจริงๆก็ต้องตั้งใจเรียนเข้ามหาวิทยาลัยดีๆรีบทำงานรีบหาเงินแล้ววันหนึ่งความรักของเขาจะเป็นของเธอเองคำพูดนั้นเหมือนแทงใจแต่มันก็กระตุ้นให้นัตสึกิเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง
เธอจึงหันมาถามโอกาวะด้วยความจริงจังว่าแม่เธอเคยบอกว่าความรักของแม่ไม่มีเงื่อนไขซึ่งต่างกับความรักที่ต้องซื้อด้วยเงินอะไรมันมีค่ามากกว่ากันโอกาวะนิ่งไปสักพักก่อนตอบออกมาช้าๆว่าเราไม่มีทางรู้หรอกคำตอบนี้ทำให้นัสกิประหลาดใจสุดๆเพราะเธอมั่นใจมาตลอดว่าโอกาวะต้องตอบว่าความรักของแม่มีค่ามากกว่าแน่ๆแต่กลับไม่ใช่เลยบรรยากาศที่เคยอึดอัดค่อยๆคลายลงทั้งคู่เริ่มหยิบป๊อปคอร์นมาโยนเข้าปากเล่นกันพร้อมเสียงหัวเราะที่เป็นธรรมชาติและในวินาทีนั้นเองโอกาวะก็สัมผัสได้ว่าเธอกำลังถูกนัสกิยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆก่อนจะเดินจากไปโอกาวะสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าคาโอรุเป็นคนที่ช่วยเธอเอาไว้จริงๆขณะที่กำลังก้าวกลับเธอหันไปยังจุดที่คาโอรุเคยยืนอยู่และตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆสิ่งที่เห็นตรงหน้ามีเพียงรถไฟที่แล่นผ่านช้าๆไม่นานนักโอกาวะก็หันกลับและเดินเคียงข้างไปพร้อมกับนัตสึกิหลังจากนั้นโอกาวะตรงไปหาโมโมโกะเพื่อช่วยกันย้ายของเข้าบ้านระหว่างที่กำลังจัดการอยู่อย่างเงียบๆโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอคือข้อความจากคาวะฮาระเขาต้องการกลับมาคืนดีกับเธออีกครั้งโอกาวะเล่าให้โมโมโกะฟังว่าความจริงเธอได้สารภาพเรื่องราวในอดีตทั้งหมดกับคาวะฮาระไปแล้วและก็คิดไว้ในใจว่าเขาอาจจะกลัวจนหนีหายไปจากชีวิตเธอด้วยซ้ำแต่กลับไม่ใช่เขายังส่งข้อความกลับมาอีกโมโมโกะฟังแล้วก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะแนะนำว่าให้โอกาวะลองชวนคาวะฮาระมาที่บ้านเธอดูสักครั้งเพื่อที่เธอจะได้ช่วยดูและประเมินเขาให้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้จริงใจแค่ไหนที่คลับเดอะโจ๊กเกอร์มีแขกคนสำคัญก้าวเข้ามาเธอคืออาคินะลูกค้าตัวท็อปของร้านแต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะแม่ของคาโอรุเองก็มาในฐานะลูกค้าเช่นกันทันทีที่เห็นคาโอรุรีบเข้าไปอุ้มแม่ของตัวเองทันทีก่อนจะพาออกไปนอกร้านอย่างรวดเร็วสีหน้าของเขายังคงเรียบเฉยเหมือนแค่กำลังต้อนรับลูกค้าคนหนึ่งข้างนอกแม่ของเขารีบพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาน้องชายที่สูงขึ้นเรื่อยๆแต่คาโอรุกลับสวนทันทีว่าทำไมไม่ให้พ่อของยูกิช่วยออกบ้างล่ะผู้เป็นแม่รีบแก้ต่างว่าเพราะตอนโควิดพ่อของยูกิเสียลูกค้าไปเยอะสถานะทางการเงินเลยไม่ดีนักแต่คาโอรุกลับตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าเขาไม่สนใจเพราะผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พ่อของเขาทันใดนั้นแม่ของเขาก็สวนกลับทันทีว่าแต่เขาคือพ่อของยูกิและยูกิก็คือน้องชายที่คาโอรุรักที่สุดคาโอรุนิ่งไปครู่หนึ่งสีหน้ายังคงปกติไม่แสดงอารมณ์ใดๆก่อนจะเอ่ยเพียงสั้นๆว่าเขาจะไปเอาเงินมาให้แล้วบอกให้เธอรออยู่ข้างนอกก่อนแม่ของเขาพยักหน้าด้วยรอยยิ้มอย่างโล่งใจก่อนจะนั่งรออยู่หน้าร้านอย่างคาดหวังที่บ้านของโมโมโกะคาวะฮาระนั่งรออยู่บนโซฟาด้วยความประหม่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบก่อนที่โมโมโกะจะเอ่ยถามตรงๆว่าในเมื่อโอกาวะยกเลิกงานมั่นไปแล้วทำไมเขาถึงยังอยากเริ่มต้นใหม่กับเธออีกหรือเป็นเพราะพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรู้จักกันอยู่แล้วหรือจริงๆแล้วแค่กลัวเสียหน้าเพราะเผลอพูดกับที่ทำงานไปแล้วว่าจะได้แต่งงานคำถามนั้นทำให้คาวะฮาระนิ่งไปครู่หนึ่งเขาตอบออกมาตรงๆว่าตัวเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าชอบอะไรในตัวโอกาวะแต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือเธอเป็นผู้หญิงที่จริงใจและเขารู้สึกว่าไว้ใจเธอได้ต่างจากในที่ทำงานของเขาที่เต็มไปด้วยผู้คนที่พร้อมจะโกหกด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเสมอโมโมโกะได้ฟังคำพูดนั้นก็พยักหน้าเบาๆก่อนจะเอ่ยเพียงสั้นๆว่าเธอเข้าใจแล้วที่คลับเดอะโจ๊กเกอร์อากินะเฝ้าสังเกตคาโอรุอยู่พักใหญ่ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกสนใจจนตัดสินใจเอ่ยปากชวนเขาไปออกเดทแต่คาโอรุกลับปฏิเสธทันทีเขาอธิบายด้วยท่าทีสุภาพว่าอากินะเป็นลูกค้าคนสำคัญของซึบาสะและตามกฎแล้วไม่มีสิทธิ์แย่งลูกค้าของกันและกันทว่าซึบาสะกลับยิ้มบางๆก่อนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วฝากให้คาโอรุช่วยดูแลอากินะอย่างดีแทนตัวเองอีกด้านหนึ่งคาวะฮาระขับรถมาส่งโอกาวะถึงหน้าบ้านระหว่างที่นั่งอยู่ในรถเขาเอ่ยปากขออนุญาตไปพบพ่อแม่ของเธอซึ่งโอกาวะก็ตอบตกลงแม้ในใจลึกๆจะยังนึกภาพไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองจะจูบกับเขาได้จริงหรือเปล่าแต่เธอก็คิดไปอีกมุมหนึ่งว่าบางทีความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะพอดีสำหรับเธอแล้วก็ได้
เมื่อทั้งคู่ก้าวเข้ามาในบ้านพ่อแม่ของโอกาวะก็ออกมาต้อนรับคาวาฮาระอย่างอบอุ่นรอยยิ้มและท่าทีที่เป็นมิตรทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความผ่อนคลายประธานได้นัดคาโอรุออกมาดื่มข้างนอกแต่แทนที่จะรู้สึกผ่อนคลายคาโอรุกลับเต็มไปด้วยความกังวลในใจเขารู้ดีว่าอากินะคือแขกระดับตัวท็อปและหากเกิดข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่การถูกแบนออกจากวงการโดยไม่รู้ตัวทว่าประธานกลับแสดงท่าทีสบายๆพร้อมบอกความคิดของตัวเองว่าหากทั้งสองฝ่ายยินยอมกันจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาคาโอรุได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งไม่สบายใจเขานึกถึงข่าวลือมากมายที่เคยผ่านหูมาโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าอากินะใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับประธานและถึงขั้นขอพบเป็นการส่วนตัวแต่เมื่อเขาแสดงความกังวลออกไปประธานกลับนั่งเงียบราวกับไม่คิดจะปฏิเสธหรือยืนยันอะไรทั้งสิ้นในห้องเรียนโอกาวะส่งแบบสำรวจเส้นทางอาชีพให้นักเรียนพร้อมบอกว่าให้เลือกมหาวิทยาลัยที่จะสมัครก่อนปิดเทอมฤดูร้อนและไม่ว่านักเรียนจะตัดสินใจยังไงเธอพร้อมสนับสนุนเต็มที่ห้องเรียนกลับเงียบกริบไม่มีใครตอบจนกระทั่งนัตสึกิเอ่ยขึ้นมาทำให้ทั้งเพื่อนๆและโอกาวะถึงกับประหลาดใจเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่นักเรียนยอมเปิดใจตอบสนองและมันก็ทำให้โอกาวะรู้สึกว่าเธอกำลังถูกยอมรับแล้วจริงๆคาโอรุออกเดทกับอากินะเธอเทกระเป๋าเต็มที่ซื้อของให้เขามากมายทั้งชุดสูทหรูหราและเครื่องประดับราคาแพงในเวลาเดียวกันคาวาฮาระและโอกาวะก็บังเอิญมาที่ร้านเดียวกันทั้งสองฝ่ายเห็นกันแต่ไม่มีใครเอ่ยทักหลังจากเดินออกจากร้านคาวาฮาระหันมาบอกโอกาวะว่าคืนนี้เขาจองโรงแรมไว้แล้วเดิมทีอยากเซอร์ไพรส์แต่ถ้าเธอไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรโอกาวะนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบตกลงทว่าทันทีที่ทั้งคู่ก้าวเข้าไปในลิฟต์กลับพบคาโอรุและอากินะอยู่ข้างในด้วยพอดีบรรยากาศเงียบตึงทันทีทุกคนต่างรู้ดีว่าที่นี่มีไว้เพื่ออะไรความอึดอัดปกคลุมทั่วทั้งลิฟต์แม้ไม่มีใครพูดแต่สายตาก็ชัดเจนกว่าคำพูดใดๆเมื่อเข้ามาในห้องคาวาฮาระพยายามชวนคุยเขาแนะนำอาหารขึ้นมาอย่างเป็นกันเองพร้อมบอกว่าที่นี่มีแกงกะหรี่อร่อยแม้จะรีบแก้ตัวว่าเป็นเพียงสิ่งที่ได้ยินมาแต่โอกาวะก็ตอบรับตามนั้นทว่าไม่นานหลังจากนั้นบรรยากาศกลับเปลี่ยนไปคาวาฮาระจู่โจมเธออย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวโอกาวะพยายามขัดขืนและร้องห้ามแต่แรงกดดันทำให้ร่างของเธอกระแทกเข้ากับโต๊ะเสียงดังก่อนจะล้มลงไปกับพื้นอย่างแรงอีกฝั่งหนึ่งในห้องพักของคาโอรุและอากินะหลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันได้สักพักบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปอากินะค่อยๆยกแก้วไวน์ขึ้นเบาๆก่อนจะลุกเดินไปนั่งบนเตียงอย่างอ้อยอิงท่วงท่าของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจที่ไม่ต้องอธิบายให้มากความก่อนจะหันกลับมาเรียกคาโอรุด้วยสายตาและท่าทางที่ชัดเจนคาโอรุแม้จะไม่ได้พูดอะไรแต่ก็เข้าใจได้ทันทีว่าการกระทำของเธอนั้นหมายถึงอะไรในเวลาเดียวกันที่อีกห้องหนึ่งโอกาวะกลับรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นสุดท้ายเธอตัดสินใจเอ่ยขึ้นบอกว่าขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างปุบปับเกินไปเธอยังไม่ทันได้เตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้คาวาฮาระที่ได้ยินแบบนั้นเขาเอ่ยขอโอกาสสุดท้ายไว้เขาพยายามอ้อนวอนบอกว่าอยากให้เธอเริ่มต้นใหม่กับเขาและยังมีเวลาเหลืออีกมากพอที่จะลองดูแต่คำพูดเหล่านั้นกลับยิ่งทำให้โอกาวะรู้สึกหนักอึ้งกว่าเดิมแทนที่จะเป็นปลอบโยนมันกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ตัดสินใจสีหน้าของเธอแปลเปลี่ยนเป็นความไม่พอใจก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างเด็ดขาดเดินตรงไปที่ประตูโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองทางด้านคาโอรุเขานั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบที่ชวนอึดอัดความรู้สึกสับสนและลังเลผสมกันอยู่ในใจแม้อากินะจะส่งสัญญาณชัดเจนแต่เขากลับไม่มีท่าทีตอบสนองใดๆสิ่งนั้นทำให้อากินะเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยถามตรงๆว่าหรือว่าเธอแก่เกินไปสำหรับเขาคาโอรุรีบใส่หน้าปฏิเสธแทบจะทันทีแต่คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้อากินะพอใจทันใดนั้นแก้วไวน์ในมือของเธอก็สาดใส่หน้าเขาอย่างแรงอากินะพูดเหน็บเขาอย่างแสบสันว่าชีวิตของเขาไม่ได้มีอนาคตสดใสหรือความก้าวหน้าอะไรที่รออยู่
สิ่งเดียวที่ควรทำก็คือกอบโกยเงินให้ได้มากที่สุดตราบใดที่ยังหนุ่มอยู่เพราะเงินไม่มีทางได้มาฟรีๆเมื่อคำพูดนั้นจบลงพร้อมกับไวน์ที่ถูกราดลงเป็นหัวเขาอีกครั้งก่อนเดินจากไปเธอทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าถ้าอยากขึ้นเป็นที่หนึ่งก็ต้องทุ่มให้สุดตัวและยังสั่งกำชับแบบไม่แยแสว่าเธอสั่งสเต็กเอาไว้แล้วให้เขาเซ็นรับและทานแทนก่อนแล้วค่อยกลับขณะเดียวกันโอกาวะยืนรอลิฟต์อยู่เงียบๆประตูเปิดออกเผยให้เห็นอากินะที่ยืนอยู่ด้านในทั้งสองสบตากันในลิฟต์อากินะถามขึ้นว่าใช่คนที่ขึ้นมาด้วยกันเมื่อครู่หรือเปล่าโอกาวะตอบสั้นๆเพียงว่าน่าจะใช่ก่อนที่บรรยากาศจะตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งทางด้านคาโอรุที่รออยู่ในห้องเมื่อพนักงานนำอาหารมาส่งเขาถูกขอให้เซ็นรับช่วงจังหวะนั้นเองเขานึกถึงคำพูดของโอกาวะที่เคยบอกไว้ว่าการเขียนชื่อตัวเองให้ได้มันสำคัญมากเพราะนั่นคืออนาคตของตัวเขาเองความทรงจำนั้นทำให้คาโอรุหยิบกระดาษขึ้นมาหัดเขียนชื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าภาพตอนที่โอกาวะคอยสอนยังคงชัดเจนในหัวไม่เลือนหายเมื่อเดินออกจากโรงแรมเขาบังเอิญเห็นคาวาฮาระกำลังเดินกลับไปเพียงคนเดียวความรู้สึกบางอย่างพลุ่งพล่านขึ้นมาจนเขารีบกดโทรหาโอกาวะทันทีโอกาวะที่กำลังกลับถึงบ้านมองชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ด้วยความลังเลสุดท้ายเลือกที่จะไม่รับสายปล่อยให้มันตัดไปเองแต่ไม่นานนักเสียงเรียกเข้าก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เธอตัดสินใจกดรับโดยไม่รีรอระหว่างที่สนทนากันผ่านสายโอกาวะเอ่ยถามเขาว่ามีเรื่องอะไรคาโอรุตอบกลับอย่างจริงจังว่าเขามีเรื่องอยากถามแต่ไม่อยากพูดผ่านโทรศัพท์โอกาวะก้าวเข้ามายังอพาร์ตเมนต์ของคาโอรุและตรงไปยังดาดฟ้าเหมือนทุกครั้งคาโอรุได้จัดที่นั่งไว้ให้อย่างตั้งใจเธอเอ่ยขอบคุณที่เขาเคยช่วยเหลือเรื่องนัตสึกิเขารีบเชิญเธอนั่งลงก่อนจะถามขึ้นทันทีว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนของเธอหรือเปล่าโอกาวะไม่ตอบเพียงหลบสายตาไปทางอื่นทำให้คาโอรุเอ่ยต่อว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะมีแฟนแล้วโอกาวะจึงตอบกลับสั้นๆว่าเธอมั่นแล้วด้วยคำตอบนั้นทำให้คาโอรุจ้องเธอเขม็งก่อนจะถามต่อว่านั่นคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเธอใช่ไหมคำถามนั้นทำให้โอกาวะนิ่งงันไปชั่วขณะเธอเลือกที่จะไม่ตอบตรงๆแต่หันมามองเขาอย่างจริงจังแทนแล้วถามกลับด้วยน้ำเสียงข่มชัดว่าผู้หญิงที่อยู่กับเขาล่ะเป็นใครกันแน่คาโอรุไม่ลังเลที่จะตอบเขาบอกกับโอกาวะอย่างตรงไปตรงมาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพียงแขกของร้านมันคืองานของเขาเท่านั้นโอกาวะนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะย้อนถามว่าเขาเริ่มทำงานโฮสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่คาโอรุเผยว่าเขาทำมาเพียงแค่ปีนิดๆก่อนหน้านี้เคยลองทำงานหลายอย่างแต่ไม่เคยรู้สึกว่าใช่สำหรับตัวเองเลยสักอย่างเขาพูดต่อด้วยแววตาที่เหมือนกำลังย้อนกลับไปในอดีตว่าตอนเด็กเขาเคยฝันอยากเป็นคนขับรถไฟเพราะอพาร์ตเมนต์เก่าที่เขาเคยอยู่มีรางรถไฟทอดผ่านอยู่ใต้หน้าต่างทุกวันรถไฟจะวิ่งผ่านเป็น10เที่ยวและการได้เฝ้ามองภาพนั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขอย่างแท้จริงในเวลานั้นคำพูดของเขาทำให้โอกาวะชะงักไปเธอหวนคิดถึงภาพวันหนึ่งวันที่เห็นคาโอรุยืนมองรถไฟแล่นผ่านโอกาวะมองเขานิ่งก่อนจะเอ่ยถามว่าเขาไม่เคยคิดจะพยายามตามความฝันนั้นเลยหรอคาโอรุสายหน้าช้าๆตอบด้วยน้ำเสียงเจือความขมขื่นว่าเธอเองก็รู้ดีอยู่แล้วว่าทำไมเพราะแม้แต่ชื่อของตัวเองเขายังเขียนไม่เป็นจะไปสอบเป็นคนขับรถไฟได้อย่างไรหญิงสาวนิ่งฟังก่อนจะย้อนกลับด้วยความหนักแน่นว่าแต่เขาเคยทำได้แล้วตอนที่พวกเขาเคยฝึกเขียนชื่อด้วยกันเธอย้ำพร้อมเสนอว่าถ้าอย่างนั้นลองมาฝึกทบทวนกันอีกครั้งในตอนนี้สิคาโอรุชะงักไปไม่ตอบอะไรความเงียบที่เกิดขึ้นทำให้โอกาวะเอียงคอมองเขาก่อนจะถามต่อด้วยแววตาจริงใจว่าหรือว่าเขาไม่อยากฝึกอีกแล้วทากาโมริไทกะเธอเรียกชื่อจริงของเขาพลางบอกว่าชื่อนี้ฟังดูไพเราะจริงๆคำพูดนั้นทำให้คาโอรุชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบางแล้วตอบว่างั้นลองเขียนดูสักหน่อยก็ได้เขาหยิบปากกามาจับอย่างจริงจังเริ่มเขียนตัวอักษรทีละเส้นด้วยความตั้งใจเมื่อเขียนเสร็จคาโอรุก็ส่งให้โอกาวะเธอมองแล้วอดยิ้มไม่ได้ก่อนชมว่าเขาเขียนได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วแกล้งถามว่าหรือจริงๆเขาแอบไปซ้อมมาก่อนกันแน่โอกาวะพูดต่ออย่างมั่นใจว่าพวกเขาควรหาเวลาไว้ฝึกด้วยกันอีกและครั้งนี้เธอจะเป็นคนสอนเขาด้วยตัวเอง
คาโอรุหรี่ตายิ้มขยับตัวเล็กน้อยและพูดหยอกแบบกวนๆว่าเรียนตัวต่อตัวนี่ฟังดูเร่าร้อนดีนะโอกาวะเสียงดังใส่เขาทันทีว่าถ้าจะเอาแต่เล่นก็ไม่ต้องเรียนให้เสียเวลาคาโอรุหัวเราะเบาๆแล้วแซวว่าในที่สุดพลังชิวาว่าของเธอก็ออกมาเสียทีก่อนจะพูดต่ออย่างกวนๆว่าเธอเป็นคนจริงจังเกินไปแต่จากนั้นน้ำเสียงเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยคาโอรุยอมรับว่าต่อให้เธอสอนยังไงก็คงไร้ประโยชน์เพราะสมัยเรียนประถมเคยถูกบอกว่าเขามีปัญหาด้านการเรียนรู้โอกาวะฟังแล้วสายหน้าเล็กน้อยเธอยืนยันชัดถ้อยชัดคำว่าความพยายามไม่มีทางสูญเปล่าและเธอเองก็จริงจังเรื่องนี้เหมือนกันคาโอรุนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยกยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าถ้าให้เธอเป็นฝ่ายสอนฝ่ายเดียวคงไม่แฟร์งั้นให้เขาสอนเธอบ้างสักเรื่องดีกว่าโอกาวะหันกลับมามองทันทีถามสั้นๆว่าเรื่องอะไรหรอคาโอรุเงียบไปพักหนึ่งทำท่าคิดก่อนจะตอบชัดเจนว่าเรื่องความรักความรู้สึกบางอย่างตีเตือนขึ้นมาในใจเพราะสำหรับเธอความรักเป็นสิ่งที่ไม่ถนัดที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่เธอปรารถนามากที่สุดเช่นกันยิ่งสอนยิ่งใกล้ยิ่งถล่มลึกความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไปถึงจุดไหนมาติดตามไปพร้อมกันใน Talk Tazy และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะ